Salut. On se retrouve pour une nouvelle série. Alors, c'est My Sweetheart John avec Saint. Yeah. Euh, Non pas que j'ai commencé autre chose, mais bah, ça passe pas. Et puis, bah, j'avais écrit, je l'attendais, ça là, donc écoute, on va regarder déjà. On verra bien. Donc, épisode 1, bien sûr, hein, ça comment ça s'appelle. Ah, peut-être si je mets les sous-titres, ça serait mieux aussi. Voilà, et c'est parti. Non? Merci. Les rouges. Et c'est Cliff Laforêt, comme ça il devrait être meilleur ami avec Chef Poupa. Oh, bien rouge. Il a l'air d'avoir des bras costauds. Oui, j'ai vu. Quelque part. Il y en a 3 déjà, il me disait un truc. Non. เดี๋ยวอายุต่ำกว่า 20 ปีห้ามเข้านะครับ โอ้โหพี่อีกแค่ไม่กี่เดือนผมก็จะ20แล้วนะครั Mais c'est dans quelques mois. น้อง โอ้ Tu vas le faire? Yeah, il va le faire. Mix. C'est pas notre mix. Avec ton bouquet quand même, hein?
Pour 19 ans, c'est mineur? ใครไลน์มาเหรอครับ แกเป็นใคร มายุ่งอะไรกับฉัน พอดีมีแฟนคลับเขาฝากดอกไม้มาให้คุณนะครับ จะวางตรงไหนก็วาง ไม่เห็นไงว่าฉันไม่ว่าง ไม่ได้ครับ Ah, เขา voilà. บอกว่าต้องส่งให้ถึงมือคุณครับ นี่ พูดไม่รู้เรื่องหรือไง Pourquoi tu réagis comme ça? โย Yeah. โยเข้ามาได้ยังไง เขาให้เข้าเหรอ Il a pris le เขาเป็น gauche. แฟนมิกอะ อีโยพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ Mais non. เปล่าโยล้อเล่นน่ะ ที่วันนี้โยมา Tu l'as mis en โย stress. ก็อยากจะมาถามมิกว่า เราเป็นแฟนกันไหม Non. Et en plus, apparemment, t'es mineur, donc je pense pas. โอเค โยว่าโยได้คำตอบแล้วแหละ Bien. งั้นเดี๋ยวโยกลับก่อนนะ งอนไปได้ เด็กดีของเขา มิกก็แค่ตกใจไง ไม่คิดว่าโยจะมาขอมิกเป็นแฟนวันนี้ Oh, Bobine, il a pas parlé de mariage. เป็นแฟนกับโยใช่ไหม Non, elle a pas dit oui. Elle a pas envie. Hein. Mais il a jamais parlé de mariage, โย fille. ก็รู้ว่ามิกเป็นไอดอลจะทำอะไร อย่า ก็ต้องระวัง แล้วอีกอย่าง Ouais, ça aussi, c'est n'importe quoi. แฟนด้วย มิกก็อยากให้ข้า C'est dans ton รู้สิ contrat. อะ Elle a pas l'air คุณมิกครับ sauvée par le gang. Ouais, c'est ça. งั้นผมเข้าไปนะครับ คุณมิกครับ พร้อมแล้วนะครับ เชิญสแตนบายได้เลย โอเคค่ะ ขอบคุณครับ หยกเดี๋ยวมิกออกไปก่อน แล้วโยกค่อยออกไปนะ อย่าให้ใครเห็น Mia. Sinon, แล้วคำตอบโยอะ มาเอาพรุ่งนี้ละกัน มาเอาคำตอบ หรือว่ามาเอาอะไร je sais pas si c'était traduit correctement là. Oh, il a entendu. T'aurais dû attendre encore un peu. Attention. Il va poser problème, lui. แซคครับ ผมมีเรื่องคุณมิกจะรายงานครับ Oh, le cafard, il est content. Oh. Qu'est-ce que c'est? โอ้สวยมากๆ เดี๋ยวผมไปขายให้หลายที่เลยครับ T'es bien en pleine nature comme ça. อร่อยมาก Oui, bon, j'en ai pas alors. Relax. นึกถึงกายศาสตร์เนี่ยต้องนึกถึงที่ไหนนะ โอ้ใช่ขออีกครั้งนะครับนึกถึงกายศาสตร์ต้องนึกถึงที่ไหนนะ โอ้ใช่ขออีกครั้ง โอ้ใช่ อีกทีได้ไหม On dirait qu'il dit ยังไม่พอ Porsche. Enfin, c'est Porsche. ผู้ใหญ่ Bref, เดี๋ยวนะจ๊ะ ça me fait penser à autre chose. นี่จะขนม ฝากให้ยายจันด้วยนะจ๊ะ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมให้อาจารย์ให้นะครับ
จ้า Voilà, c'est bien montré le nom. ขอบคุณจ้า C'est bien le panier. เราตอบว่าไง เดี๋ยวพี่จะกลับแล้วเนี่ย อะไรนะ ยายตกบันไดเดี๋ยวพี่รีบไปเลย J'en étais sûr qu'il allait avoir un problème. ยายเป็นไงบ้าง เป็นไง คือโอ้ยยาย Pourquoi il avait pas écrit ce qu'il a dit? ยายยาย เป็นไงบ้างครับยาย พ่อใหญ่มาแล้วเหรอมันครั้งแรกหายใจไม่ออกพอได้ยาดมก็มาหน่อยก็ยังชั่ว แต่มันก็ยังเจ็บอยู่ตรงนี้ มัน Mais ça va mieux? ตรงนี้เลย ไปหาหมอไหมยาย ไม่ไปต้องขนาดนั้น Non, non, on n'a pas besoin. เออ Encore plus court. ดูก้อยเห็นไหมล่ะอันนี้ผู้ใหญ่มาแล้ว โอ้นี่ยายอะนะบอกตามตรงว่าเขาเนี่ยอยากจะเห็นก้อยมากเลย เพียงแต่ยายบอกว่าเนี่ยก้อยมาเขารีบมาเลยนะบึงรถมาเลยนะลูก Non, il est venu pour toi, pas pour elle. Hein. นิดนึงนี่ผู้ใหญ่จำหนูก้อย Tu devrais mettre encore plus court la jupe. ตะกำไง ที่บอกอยู่กรุงเทพทำงานอยู่กรุงเทพอ่ะ นี่หนูเนี่ยผู้ใหญ่นะ เอาเลยขายตัวไปเลย พรีเซนต์เลยว่าหนูทำงานอะไรที่กรุงเทพลูก ก็ก้อยทำอาชีพที่มันน่ารักอะค่ะ งานอะไรคะลูก ก็มันน่ารักไงคะ ก็ก้อยทำอาชีพบรรณารักษ์อะค่ะที่อยู่ในห้องสมุด Très bien. ทำงานในมหาลัยอะค่ะ แต่ โอเค ว่าช่วงนี้เบื่อก็เลยกลับมาหาพ่อที่โพชัย ไม่ล่ะว่าแล้วต้องเก่งเลย ความรู้ดีด้วยผู้ใหญ่ Non, elle a rien dit encore qui fait qu'elle est intelligente. ทำงานก็ดี Parce que déjà, extérieurement, ลักษณะ ça marche. สูงขาวผิวพรรณดีซะด้วยสิ ดูโตมาแล้วสวยกว่าเดิม Blond นะลูก น่ารักไหนดูข้างหน่อยดิยิ้มหน่อยโอ้ยตายแล้วเด็กเกาหลีเลยลูก ไม่หรอกค่ะ ก็ไม่เหมือนเท่าไรหรอกมั้งคะ แต่ก็น่ารัก Yeah. Non, merci. C'est trop nunuche. ยายนัดสาวไม่ให้พี่จอมอีกแล้วพวกเองก็รู้ว่าพี่จอมไม่ชอบให้ทำอะไรแบบเนี้ย แล้วพี่ดันตัวอยู่บ้านพอดี เลยต้องสมรู้ร่วมคิด Qu'est-ce que tu veux faire? เอายังไงพี่ ไม่รู้ดิ พวกเองช่วยคิดดิ ทำไงดี พี่จอมกดพี่แน่เลยวะ พอดีเลยเนี่ย ว่าจะไปหาเจ้าเสิร์ชมันทำอยู่สวนผักนั่นน่ะเดี๋ยวยายไปแป๊บเดียว เดี๋ยวคุยกันก่อนนะ Vas-y, attends. ก่อนเดี๋ยวยายกลับมา Vas-y. ยาย On n'a pas le même gabarit, mais bon. ดูตัวเองหน่อยแล้วกัน ยาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Relax. T'en fais un peu trop. เอางี้ไหมพี่ตอด เฮ้ย ยายมา โอ้ยหน้าเด็กโอ้ยเฮ้ยอ้าวเมื่อกี้เห็นอยู่แบบๆนี่หวะเฮ้ย คนนะเมื่อกี้เนี่ย เอ้า ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วเนี่ย Moi, ils étaient les trois. Et au troisième. Oh ma... Pourquoi pas? อากาศที่
ดีเหมือนพ่อชายบ้านเราไหมอะ อุ๊ยใช้คำว่าเราซะด้วย ก็ดีค่ะ แต่ว่าบางช่วงก็ร้อน แล้วพี่จอมร้อนไหมคะ น้องก้อยครับ พี่ขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ Yeah, จะได้ merci. เข้าใจตรงกัน ได้ค่ะ Non, tu es trop พี่ nunuche, si on peut dire ça comme ça gentiment. พ่อครับโอนกลับมาแล้ว เอ้า แล้วนี่พ่อพาผู้หญิงที่ไหนมาบ้านเนี่ย พี่จอมคะ เด็กพวกนี้ใครเหรอคะ เรียกพี่ว่าพ่อด้วย เอ้า Il en a 3. ถ้าลูกไม่เรียกพ่อ แล้วจะให้ลูกเรียกพ่อว่าอะไรล่ะครับ อ้าว นี่พี่จอมมีลูกแล้วเหรอคะ Apparemment. ผมชื่อโอ๊ต เป็นลูกคนเล็กของป้าจอม ส่วนนี่พี่เต้ย เป็นลูกของป้าจอมอีกคนนึง แต่ว่าพวกเราอ่ะคนละแม่กันนะ อย่าเล่า C'est pas grave ça. แล้วนี่พี่จะมาเป็นแม่ใหม่ของพวกผมเหรอครับ Et le troisième? มีเมียแล้วก็ไม่บอก Et ils ont parlé d'être ses enfants, pas d'être mariés, mais bye. นี่เซิร์ชเดี๋ยวไปบอกพวกเราไม่ต้องขนผักขึ้นรถหมดนะ Mamie, tu sais pas les choisir. แจกท้ายโคเขา เพราะว่าตอนเนี้ยสะพานมันหัก เขาจะไปจะมาก็ลำบากเหลือเกิน แต่เหมือนทางตลาดเขาอยากจะได้เพิ่มนะครับ แกบอกว่าชอบผักของสวนเราครับ หัวใหญ่และก็งามดี ชาวบ้านชอบครับ นี่เสิร์ชถามจริงๆเหอะว่าแกเนี่ยอยากจะให้ฉันน่ะเห็นแก่เงินว่ากว่าคนที่เขาลำบากหรือไง ที่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นแก่คนที่เขาลำบาก แกก็ไปบอกสิตาเสียนั่นน่ะบอกว่าผักมันมีแค่นี้จริง ๆ ครับ ก็จบ มันต้องอย่างนี้สิครับ แกเป็นอะไร เอ้า ก็ผมดีใจแทนคนที่นี่ไงครับ ที่มียายเนี่ยเป็นที่พึ่งให้กับพวกเรา แต่ว่าแต่ถ้าไม่มียายอยู่แล้วเนี่ย พวกเราจะทำไงครับ Elle est encore là, pourquoi tu parles? ถ้าไม่มี Son petit-fils prend la ก็ relève. จะทำยังไง ก็ฉันจะ Parce qu'il n'y a pas ses enfants. เมื่อกี้ยังชมอยู่แหม่มๆนี่ตอนนี้มาแช่งฉันอย่างนั้นเหรอ ไปอยู่นี่เลยจะให้ฉันโมโหให้เดือดขึ้นมาหรือไงไป ครับยาย เดี๋ยวนี้เลย ไปแล้วครับยาย Ma foi. นึกว่าจะชมดีที่ไหน อยู่ดีๆมาแช่งฉันซะอย่างนั้นน่ะแหมมันตบหัวรูปหลังจริงในะไอ้พวกนี้เนี่ย Bon, c'était pas vraiment une insulte. อ้าวหนูก้อย จะรีบไปไหนล่ะ เสร็จแล้วเหรอ Elle retourne faire ses danses d'idole. ผู้ใหญ่เสร็จแล้วเหรอจ๊ะ ค่ะ เอาเฮ้ยเอา Bye. โกรธใครวะ Bah, il a le père et ses 3 enfants là. ผู้ใหญ่ หนูค่อยเป็นอะไรโกรธใครมา ผู้ใหญ่ Elle est partie tout seul. โกร Hein. ธขนาดนั้น On n'a rien fait, nous. พี่เขาคงกลัวโดนยายหลอกมาเป็นแม่โอ๊ตมั้ง อะไรนะ พี่เขาคงกลัวโดนยายหลอกมาเป็นแม่โอ๊ต เหรอเดี๋ยวปีเลยเนี่ย ไอ้โอ๊ตด้วยเหมือนกัน อย่าทำหน้าจิ๋มเจี้ยมไอ้เราน่ะตัวแสบตัวสร้างเรื่อง ไม่ว่าใครจะมาผู้หญิงที่ไหนจะมาก็เลยสร้างไปหมดอย่างเรื่องที่แล้วเนี่ยหนูจ๋าน่ะมา ก็ปล่อยควายไปไล่วิ่ง นี่ กัน สุ ต ด กท้องไร่ท้องนาน่ะเป็นเรื่องอะไรฮะ แล้วนี่อีกใช่ไหมฮะหนูก้อยนี่อีกแล้วใช่ไหมทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้ฮะฉันบอกตรงๆฉันเหนื่อยนะเลี้ยงพวกแกเนี่ย Mais tu lui as demandé ce qui lui plaisait avant? De lui ramener toujours des gonzesses là? เอายาย Surtout celle-là, elle avait rien dans la tête. มี Hein. แฟนเหมือนกันยาย เอาผู้ใหญ่เนี่ย อย่า La ไป façon โทษทุก qu'elle วันเลย faisait. ต้องขอบคุณทุกวันซะอีก ไม่เป็นไรครับ นิดๆหน่อยๆ ถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอย่างเราอยู่แล้ว แน่นอน อ๋อเป็นหน้าที่เหรอของผู้ช่วยผู้ใหญ่เหรอ นี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่ เอามาเหงกยายไปหน่อยไหม ยาย จับจ้ะ ยาย เดี๋ยวนี้มานี่ ยายอย่าไปตีเด็กมันยาย มันจริงๆแล้วมันเข้ากัน Oh la violence. มันมีสักวันไหมที่ทำให้ยายไม่ปวดหัวไม่เหนื่อยขนาดนี้อ่ะ ก็มีนะยาย ถ้ายายอยากชื่นใจแล้วก็ไม่อยากปวดหัวเนี่ย Hmm. ก็เลิกหาแฟนให้ผมสิครับ Je te โอ้ jure. โหผู้ใหญ่ Mais bon, c'est ta ทำไม grand-mère ว่า quoi. ยายแบบนี้อ่ะยาย
เนี่ยเพียรหาผู้หญิงมาให้ก็เห็นว่าผู้ใหญ่น่ะเหนื่อย เห็นแต่ดูแลชาวบ้านดูแลบ้านเราอย่างดิบดีก็อยากให้มีใคร Et il est pas obligé d'avoir quelqu'un dans sa vie, hein. พ่อใหญ่บ้าง Même s'il en aura quelqu'un, mais... เนอะไม่อยากมีแฟนเลยไง เออ เออไม่อยากมีเหรอ ก็อยากมีแหละยาย แล้วก็ดีไง แต่ผมก็ไม่ได้แบบขวนขวายจะหาอะไรขนาดนั้น แต่ Voilà. ผมเชื่อเรื่องความรักนะ ว่ามันคือพรหมลิขิต Ok. ถ้าวันหนึ่งเนี่ยผมเจอคนที่รักเนี่ย ต่อให้เขาอยู่ไกลแสนไกลก็ตาม เขาก็จะต้องมาเจอผมในสักวันหนึ่ง Tant que t'es encore jeune, parce que si tu la rencontres à 90 ans, on n'est pas dans la mouise, hein. ผมก็อยู่กับยายไปตลอดเลยไงครับ Ça peut prendre des années. ให้ยายเบื่อไปเลยดีไหม โอ้ จะกอดให้เบื่อเลยยาย กอดให้เบื่อเลยนะ ดีจะลงโทษ เดี๋ยวเราไป ยายจะหลานไม่ได้ยายอย่าไปต้มผักแล้วทำน้ำพริกให้กินดีกว่า โอเค ไม่ ครั เอา บ ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเด็กๆไปไหนกันหมด เอา แล้ว เด็กๆจับยายมากอดเลยเร็ว เฮ้ยไม่เอาเอาแล้วมาช่วยเด็ดผักทำน้ำพริกกันหน่อยเร็ว ทำอะไรอร่อยนะ Avec le soleil et tout derrière. Oh. ตอบแบบนี้ตอบเงี้ยสิ ปะใจเว้ยแกแค่รับน้อง มึงใจอะไรนักหนาวะ มึงใช้คำว่าแค่เหรอ มึงไม่รู้หรอกว่ากลายเป็นรุ่นน้องโดนรุ่นพี่รับน้องอ่ะ มันทรมานแค่ไหน คนไม่จบม .6 อย่างแก ไม่รู้หรอก Mais du coup, en gros, t'as été torturé dans le bisutage, donc แบ tu งค์มึงนี่นะ tortures les autres. ก็ Ah, รู้ je ว่าที่ sais. โยไม่สบพร้อมพวกเราเพราะอะไรอ่ะยังไปปากเสียอีก Vas-y. Pourquoi tu regardes comme ça? ทำไมพวกเธอถึงไปทำร้ายครูย่าเขาแบบนั้นนะ พวกผมไม่ผิดนะครับจาน ก็ครูยาเขากำลังจะทำร้ายทอย ผมก็แค่เข้าไปช่วยเพื่อน ไอ้ชั่ว เฮ้ย ผม Et alors? ครูมึงนะครับ ครูเฮียอะไรมาทำอื่นใส่กู พูดดีๆ กูไม่ได้ทำ มึงมีหลักฐานเหรอ ทำไม หรือมีใครมาเห็น ตอนที่เราอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 บอกหน่อยสิครับนักเรียน Ja. Il est hier. Oh, mes pêches. มึงเก่งกับกูเหรอ Oh, dis-moi qu'il te l'a bien défoncé. อย่าให้ Ça va pas dans ta tête, toi? Aïe! มึงทำอะไรเพื่อนกู Il a fait des choses qu'il devrait pas faire. กูเหรอ กูเป็นครู Ya! กูเฮีย Et alors? มึงยังกล้า Qu'est-ce que professeur? Mais pas quand lui, on dirait que c'est le... Peu importe qui tu es, wesh. Péter un plomb, lui. Voilà, vas-y, vas-y. Vas-y, encore. เฮียตัวเองว่ากูอ่ะเฮียนี่ไอ้ครูเฮีย รู้ไหมว่าตอนนี้ครูเขาอาการสาหัสแค่ไหนอ่ะ Mais alors, on s'en fout, เขา hein. ยังไม่รู้สึกตัว พวกเธอ Très จะ bien. พูดอะไรก็ได้ Il m'a énervé. Très bien, แล้ว très อีกอ bien. ย่างนะ Qu'il s'en réveille pas เรื่อง même. ที่เธอบอกมันคนละคดีกัน ถ้าครู เอ๊ะ เขาทำอะไรเพื่อนเธอจริงอ่ะ ก็ต้องว่าไปตามหลักฐาน แต่ความผิดของ Comment ตอนเนี้ยก็คือการทำร้ายครู La victime devient l'agresseur. Et l'agresseur devient la victime. Très bien. Après, les lois sont mal faites. De toute façon. Parce que là, il joue juste sur les paroles. ผมเป็นคนทำเองครับ แล้วคนอื่นล่ะ พวกนี้ไม่ได้ทำอะไร ผมเป็นคนทำคนเดียวครับ โย ก็กูเป็นคนต่อยเขานี่ กูไม่ได้ทำอะไร Il a frappé parce que... Il l'a frappé à ใน lui. โยทิน แน่ใจนะว่าจะรับผิดคนเดียวอ่ะ Ah, c'est n'importe quoi, là. ว่าเธอจะต้องได้รับโทษสูงสุด ก็คือการให้ออกจากโรงเรียนนี้ Ah ben, y en a d'autres, hein. Écoute, hein, qu'est-ce que tu veux que je te dise, moi? Vous servez à rien, hein. Putain, les adultes... โทษทีวะโย เรื่องแค่นี้เอง มึงจะขอโทษอะไรบ่อยๆวะ ไอโยไม่โกรธมึงหรอกไอ้แบงค์ Après, c'était son มึง choix. รู้ว่าเมื่อกี้มึงใช้หูพูด ไม่ได้ใช้ปาก แล้วนี่มึงมีเรื่องอะไร Mais il va dans une autre école? เอ้าก็ปกติ
พวกกูชวนมึงมาหมอไม่เคยเห็นมาเลยทำไมวันนี้มาซะได้ ก็กูอยู่บ้านแล้วมันเบื่อๆก็เลยอยากออกมาเปิดหูเปิดตา Cherche une autre école. และไอ้ที่มึงโพสต์ในไอจีว่า C'est la tendance ต้องควงแขน แค่บอกว่าแฟนก็พออะ เดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนนะ เฮ้ย จะไปไหน Les- อยู่ก่อนสิ En même temps. บอกพวกกูมาเลยนะโยถ้ามึงไม่บอกนะ กูจะให้ทอยแล้วก็ Tu vois, elle a l'air d'en avoir dans la tête. แน่ Une comme elle, ça aurait été mieux que เอาไง l'autre. ทอย จัดการไปเลย เฮ้ย กูบอกเลยก็ได้ พวกมึงต้องสัญญาก่อนนะ Hmm, ถ้ากูให้พวกมึงดูอะพวกมึงเห็นว่าคนที่กูอยู่เป็นใครอะพ hmm. วกมึงจะไม่ตกใจโอ้ย อ่า ไม่บอกใครด้วยนะเว้ย C'est ใช่ mix. ใช่ปะ Attention. Oh. Oh oh. ลืมอะไรหรือเปล่าอะ จ้าอวดกันให้ฉ่ำ Ouais, mais non, c'est pas ce que vous croyez là. กูเลยอยากจะรู้จริงๆว่าได้ผู้ชายไม่ใช่ลูกสอสออ่ะคุณพี่มีเขาจะเอาอยู่ปะ สองคนนั้นเขาเป็นแฟนกันเหรอวะ Non. Non. Tu vois pas qu'elle essaie de le repousser là? เล่นอะไรเนี่ย อย่าเล่นอย่างนี้ได้ปะมิกบอกหลายทีแล้วนะว่ามิกไม่ชอบ มึงไม่ชอบ Et tu vas te détendre, mon gars. ชอบ Et alors? On s'en bat la flanc, ce que tu aimes ou pas là? Lâche-la là. มิกก็ชอบให้เบบเผิงอย่างนี้เหมือนกัน D'accord. Ok. Il est vraiment taré hein, pour qu'elle parle comme ça du coup. เบบก็อยู่บ้านไปแล้วกันนะ Salut. Ouais, il a tout vu. Même si la fin était pas ce qu'il pense, mais bon. โย Oh, ça va finir mal ça. Non, c'est vibre, c'est pas une sonnerie. Et il y a de X. Bah. Écoute ce qu'elle a à dire. Oh. C'est pour que tu rappelles. Arrête d'imaginer quelque chose, appelle. Rappelle. Appelle là, c'est ouvert en plus. Je sais pas si c'est une bonne idée ce que ton frère. Enfin, c'est pour l'empêcher, c'est bon, mais j'ai l'impression que ça va te retomber dessus. มิก Y a pas de sang. มิก Appelle. มิก มิกเล่นอะไรของมิกเนี่ย Pourquoi tu fais ça? โยคิดว่ามิกจะฆ่าตัวตายอะนะ
ก็ถ้ามิกไม่ทำอย่างนั้นโยจะมาหาเหรอ Non, mais c'est pas bien de jouer comme ça, wesh. โย เรื่องแซกอะคือมิกก็อยากบอกโยนะ แต่มิกกลัวโยจะรับไม่ได้ Déjà, elle a du mal à le tenir, elle. À le supporter. เพราะว่าโยรับไม่ได้อยู่แล้ว โย แต่โยก็ยังรักมิกใช่ไหม ไม่อย่างนั้นโยคงจะไม่รีบมาอย่างนี้ โยเป็นห่วง Ça a rien à ใช่ไหม voir. Joue pas là-dessus. Dis-lui la vérité. Dis-lui ce qui se passe. โยจะมาบอกกับมิกว่า เราพอกันแค่นี้เถอะ โย Girl, dis-lui. โยไม่รู้ว่ามิกมีแฟนอยู่แล้ว Elle est forcée. แล้วพ่อโยมาลองคิดดูดีๆแล้ว โยเองก็ไม่ได้ชอบมิกจริงๆ Oh. Bon, ce partenaire, ça sera pas toi déjà, mais bon. Oh, shoot, il est là. โย Cache-toi. โยอยู่ตรงนี้ก่อนนะ อยู่ตรงนี้นะ Va, cache-toi sous le lit. C'est le taré? Oh putain, le taré, il est là. เลยครับพี่แซคมึงไปกับกู Ah, ils savent qu'il est là. แซก Sac, qu'est sac? โยหลบก่อนเร็วเดี๋ยวมิกคุยกับแซกเอง ไม่ โยจะคุยกับเขาก่อน ว่าโยกับมิกไม่ได้มีอะไรกันจริง โยหลบเถอะเดี๋ยวก็ตายหรอกแซกมันฟังจะที่ไหน ๆ ไม่ได้มิก Allez, accélère là. อย่าให้มันหนีไปได้ในสัตว์ Tête que t'as. Salut. มึงอยู่กันที่นี่จริงๆด้วย Tu te fais trop le นาย beau, ชื่อ mon. แซคใช่ไหม Hmm. นายฟังฉันก่อน มึงหูปากมึงอะไรกูไม่ได้มาฟังภาพ Les gens comme toi devraient même pas. กูมาข้าม Oh putain. นายฟังฉันก่อนนะ มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ Fais-lui un truc là, un petit fou. Gare, fais quelque chose par derrière là. Oh dang. Le prends pas l'arme par contre. Oh, chut. มึงจะไปไหนฮะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเด้มึงมายุ่งกับเด็กกูไอ้สัตว์ฮะ Qu'est-ce que t'en prends là? Elle, il a pété un plomb lui, c'est toi qui t'en. Taré là. Boum. Allez, ciao. Va-t'en. Allez-vous-en. Gars. Oh pétard. Voilà. Va-t'y, va-t'en. Écoute, ça ne changera rien. S'il meurt, tant mieux pour lui. Mais c'est pas bon pour lui. สร้างเรื่องสักทีฮะ T'as pas de chance. Écoute, il a vraiment pas de bol, ce jeune. Ça, hein. Il défend son ami, il se fait virer. Là, sa girl, elle a un mec. Si on peut appeler ça un mec, parce que c'est pas un mec, c'est. C'est une chose immonde. Surprise. Oui. แกเป็นใคร เข้ามาในนี้ทำไม ฉันมีปืน Comment นะ ça เว้ย que tu... พ่อ นี่ไง Ah, c'est ton fils, bordel. โย Tu le reconnais pas? แล้วทำไมต้องปิดหน้าปิดตาแบบนี้ล่ะลูก Mais même avec un masque, vous reconnaissez pas votre gosse? อ๋อ พอดีผมก Il ลั est ว malade. ว่าใจแบงค์อะแม่ ผมกลัวมาแพร่เชื้อใส่พ่อกับแม่ C'est quoi le truc là? Tout le monde a des armes maintenant? ไอ้ Putain, je me suis bloqué le cou là. โยว่าโยชักมีอาการแล้วอะเดี๋ยวโยรีบขึ้นไปกักตัวบนห้องก่อนนะ Hmm. เดี๋ยว
มานี่เลยไอ้โยหันมานี่ Bon, une traduction française, là, ça désirait. Hein. Il est rouge. ฮะว้ายตายแล้ว ไปโดนอะไรมาเนี่ย Il a failli mourir. แม่พอดีโยเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ตอนไปช่วยแบงค์รับน้องอะ แกจะบอกความจริงตอนนี้ หรือจะรอให้ฉันรู้เอง C'est lui. บอกฉันมาแกไปมีเรื่องอะไรกับใครที่ไหน Techniquement, oh là là. C'est un bordel. Dis-lui que โอเคครับ ครับ ขอบคุณมากครับ tu lui as dit la vérité. ลูกคุณศิลาเป็นยังไงบ้าง อาการหนักไหม คิดว่าคงไม่เป็นไรมากหรอกแต่ว่าต้องรอผลเอ็กซเรย์พรุ่งนี้ก่อน Ça va, il lui a brisé un petit truc sur la tête. Allô? เมื่อไหร่แกจะหยุดสร้างเรื่องสักทีฮะเจโย2 ปีที่แล้วก็ทำร้ายกูจนต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วนี่แกเกือบจะเป็นฆาตกรฆ่าคนตายแล้วรู้ไหม Sérieusement? และไอ้คนที่แกเอาใจกันไปฟาดกระบาลเขาเนี่ย แกรู้ไหมเขาเป็นใคร On s'en fout de qui c'est. สสศิระสสพรรคไทยชนะ Très bien, et alors? Il a pas le sang en or, hein? เฉยๆโดนมันยิงเหรอผมก็แค่ Enfin, c'est pour dire, quoi. Même s'il avait du sang en or, rien à foutre. พ่อจะต้องไปรับศพผมที่โรงพยาบาลแทนแล้ว นี่ก็เถียงคำไม่ตก Il a failli lui tirer dessus, hein. Elle l'aurait pas poussé, serait mort, ton แฟน fils. เขาเนี่ยเขาจะเอาปืนมาไล่ยิงแกทำไม ก็ผม Il บอกพ่อไปแล้ว savait นี่ไง pas. ก็ผมโดนผู้หญิงเขาหลอกอะ Écoute, ça sert à rien de discuter avec les vieux, là. ผมก็ตั้งใจจะไปบอกเลิกเขา ไม่ได้ตั้งใจจะไปทำอะไรซะหน่อย พอทั้งพ่อทั้งลูกเลย Oh, comment vous me montez en pression, les gars. แม่ว่าตอนเนี้ยนะเรามาช่วยกันคิดจัดการกับเหตุการณ์เฉพาะหน้ากันก่อนดีกว่า พ่อพอจะรู้จักใครที่พอจะพูดคุยกับคุณศิระได้บ้างไหม ไอ้เรื่องนั้นนะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก C'est des êtres humains aussi, hein. Peu importe leur rang, en vrai, hein. Un être humain, c'est un être humain, hein. เขาก็คงจะ Sauf que l'autre, il est même pas humain, ouais. C'est un monstre, le gars. พาเขาอยู่คงจะพอพูดกันรู้เรื่อง Voilà, c'est juste parce que pouvoir, argent, politique, voilà. Vous, les mecs, คือลูกชายของนายศิระมาก voilà, pétard. Toujours besoin de plus, toujours besoin de... ยังจะมาถาม Je suis au-dessus de toi, en gros, vous êtes en... ผู้ชายเนี่ยเรื่องศักดิ์ศรีมันสำคัญ C'est moi qui est plus fort que toi. แก Allez, ไปยุ่ง casse-toi de วุ่นวาย là. ท้ายครัวเขาแล้วยังทำเขาถึงเข้าโรงพยาบาลแบบเนี้ยแกคิดเหรอว่าใน Voilà, t'as tellement จะปล่อย peur. V, même pas tu crois ton fils, même pas tu... อย่างนั้นก็เรารอให้เขาหายดีแล้วค่อย Je พา sais โย pas ไป si ขอโท c'était ษ une เขา bonne idée de แต่ regarder. อ En ธิ vrai. บายว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันน่ะ En plus, je me คิด suis ว่าคง bloquée. ใช้ไม่ได้กับคนแบบนี้หรอก Je me suis fait mal au cou. แล้วเรา Alors, ทำยังไงกันดี je อะ m'attends พ่อ à la tête. Qui m'énerve. Après, j'ai gardé mon ventilo allumé. แกคงจะต้องไปอยู่ที่อื่นสักพักหนึ่ง ที่อื่น Ya. Vas-y, ที่ไหน en vrai. พ่อ Peut-être qu'il te croira. Là. เมืองนอกเหรอ Je pense pas que t'as besoin de tout ça. โยตื่นได้แล้วลูก โอ้ย อะไร Pourquoi c'est tout blanc, tout? พ่อพาผมไปไหนเนี่ยหมู่บ้านโพชัย Oh, on dirait le corbillard, le บ้าน bordel. เล็กๆที่พ่อเขาเคยอยู่นะลูก พ่อพูดผิดหรือเปล่า พ่อยังจะพูดว่าโพสิหมู่บ้านเล็กๆในต่างประเทศอะ ไม่ผิด Poche. แกฟัง โพ ถูกต้อง เช่ แล้วพ่อจะ Ils ส่ ont ง dit แก tout à ไป l'heure. ที่โพชัย Pochai. โพชัย โพชัย โพชื่อว่าโพชัยถ้าแกจะโพสชื่ออีกนะ ฉันจะให้แกไปอยู่ที่นั่นถาวรเลย Chai. Ok. Po. ไปอยู่ที่นั่นก็ดีแล้ว จะได้เรียนให้มันจบๆไป แก Yeah มา2 ปีแล้วนะ จะอยู่ไปถึงไหนฮะ Techniquement, il a pas abandonné. พ่อจะให้ผมเรียนต่อที่บ้านนอกอะนะ ก็ใช่อะดิ ก็ในเมื่ออ Il ยู่ a ที่ été นี่แก viré. เรียนไม่จบ แกก็ต้องไปเรียนที่นู่นจะได้จบม .6 ไปสักทีนะ ที่พ่อให้ลูกไปอยู่ Pourquoi c'est toutes les écoles qui le refusent? เองนะ
Change de pays เพราะที่นู่นนะเพราะเขามีพรรคพวกอยู่ถ้ามัน pour มีอะไร les เกิด études ขึ้ et น après เนี่ย tu เขาจะ retournes ได้ chez ช่วย toi. ลูก Hein. ได้ แม่ Ça marchera ผม pas. ไปเรียนต่อที่อเมริกาเถอะนะครับ ขืนส่งผมไปบ้านนอกอ่ะ ผมไม่ต้อง Pourquoi tu crois que c'est mieux? นะครับแม่แม่จะเสียใจเอานะครับ หุบปากไปเลยนะ เลิกเพ้อเจ้อไปเลยนะไอ้เรื่องไปเรียนต่ออเมริกาเนี่ย ขนาดเรียนนี่ยังเรียนไม่จบ แล้วไปอเมริกาแกจะไปเรียนอะไร ถ้าแกยังอยากจะมีชีวิตอยู่นะ Ou peut-être que oui, hein. แกต้องไปเรียนต่อที่โพชัย Oh, chai. แล้วพ่อชายโยไปอยู่กับใครเหรอ Là où il faut. เอเจโย แกจำที่พ่อบอกแกได้ใช่ไหมว่ามาอยู่กับยายจันเนี่ยทำตัวให้มันดีๆอย่าไปสร้างเรื่องสร้างราวอะไรอีก แล้วถ้าแกคิดว่าแกจะไปทำอะไรแผลงๆเพื่อให้พวกเขาส่งตัวแกกลับมาแล้วก็แกเลิกคิดไปเลยนะ เพราะนอกจากแกจะโดนยายจันจัดการแล้ว แกจะโดนผู้ใหญ่จอมเล่นงานด้วย ผู้ใหญ่จอมเนี่ยพ่อเคยเจอไหม ไม่เคย แต่เห็นกำนันกล้ามันบอกว่าเป็นหลานมัน และที่เราต้องส่งตัวเจ้าโยมาที่โพชัยเนี่ยเขาเพราะว่าผู้ใหญ่จอมเนี่ยอยู่ที่นี่ ทำไมล่ะ เห็นเจ้ากล้ามันบอกว่า ผู้ใหญ่จอมเนี่ยแกคุมที่นี่อยู่ถึงแม้ว่าพวกลูกนายศิลาจะยกพวกมาจากกรุงเทพแต่ถ้าผู้ใหญ่จอมแกสั่งคำเดียว พวกนั้นไม่มีทางได้ออกจากโพชัยแน่ Hmm. ถ้าทางผู้ใหญ่จอมเนี่ยโหดหน้าดูนะพ่อ Qu'est-ce que... ผมแค่ไม่อยากอยู่โพชัย ผมไม่อยากเรียนที่นี่ ทำไมพวกคุณต้องทำกับผมแบบนี้ด้วย Déjà, vas-y, découvre avant de dire quoi que ce soit. Je sais même pas comment, à quoi ça ressemble. ถ้ามึงไม่อยากอยู่ที่นี่ มึงก็ตายซะ Sympa l'imagination. Écoute, moi je préfère être là-bas et faire venir l'autre ici, là, le foufou là, comme ça, t'es tranquille qu'autre chose. Hein. จะปวดท้องได้ยังไงแกไม่ได้กินอะไรเข้าไปสักหน่อย Oui, mais ça marche pas comme ça. ไปดาวอังคารนะโอ้ยผมบอกผมปวดท้องไง จอดให้ผมหน่อยนะ Tu vas aller où aux toilettes, y'a rien. พ่อ ทนหน่อยนะ ถ้าพ่อไม่ทำอะไรอ่ะ C'est qui ปล่อยมัน conduit? ตรงนี้นะ เฮ้ย Il a fallu qu'il fasse jusqu'à ça pour... hmm. อุ้ยยังปวดท้อง อะไร Tu vas aller où? เดี๋ยวพ่อกับแม่หากาแฟทานก่อนกันแล้วกันนะครับโยว่าโยน่าจะนานอยู่ ได้ลูกเอารีบไปรีบไป C'est du bien? Écoute, il n'y a personne devant. Hein. La voiture, elle se conduit comment? สภาพอย่างนี้จะไปหากาแฟที่ไหนกินได้ล่ะเนี่ยเฮ้ย Dans ma cuisine. Ou à l'intérieur. Il y a un truc d'essence, donc je pense qu'il y a... Il y a quelqu'un sur le rebord là-bas. พ่อแม่มีกาแฟมา อ้าวมีเหรอ Et là, tu vas aller tomber le nez à nez. Il n'y a pas de réseau. ขอบคุณที่บริการ เ
Mais c'est pas marrant sinon. เอาวะ หารถได้ก็กลับกรุงเทพได้วะ Si tu veux. C'est que de la marche, hein. เดี๋ยวนั่งรอรถตรงนี้กันดีกว่า La différence entre la ville et la forêt. โยมันไม่เคยเข้าห้องน้ำนานขนาดนี้เลย Hmm. แม่ว่าพ่อไปดูหน่อยดีกว่าเผื่อลูกเป็นอะไร น้องมีใครอยู่ในห้องน้ำไหม ไม่มีหรอกครับ ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ แต่ผมว่าพี่อย่าเพิ่งเข้าเลยดีกว่านะครับ Et pourquoi il se barre avec le PQ? Ah, c'est ça? Retourne-y. อยู่ตรงนี้ไม่ดีแน่เลยกู ตายนะ Il est sur la route, hein. อีลูกเวนเลย พ่อโยกลับกรุงเทพไปแล้ว อะ นี่ ตายแล้ว นี่เราจะบอกยายจันยังไงดีล่ะ โอ้โห Vous en faites des pâtes à casse. Il est juste sur la route en haut, hein. Vu à l'allure où on marche et le temps de route. Admire le paysage, non?เอาอะไรนะลูก ขอน้ำเปล่าคนหนึ่งได้ไหมครับ น้ำเปล่านะ นี่สแกนตรงไหนเหรอครับลุง อ๋อ Hmm. ไม่มีหรอกลูก ได้แต่เงินสดเหรอครับ จ้ะเงินสดจ้ะ Tiens, pas avec toi. Regarde son petit sac là. ได้แล้วจ้ะ Attends, il n'a pas les sous. Ah, en même temps, pourquoi tu le tiens du bout du doigt? Sérieusement. Bon, le destin a fait qu'il s'envole exprès, mais... Oui, bien sûr, oui. C'est son billet qui s'est envolé et s'est accroché jusqu'à... On va savoir comment. Dis ça à moi. รอตังค์ทอนแป๊บนึงนะ สวัสดีจ้าลุง นี่ครับผมเอากายศาสตร์มาให้ เห็นยายนิดบอกว่าของเก่าหมดแล้วใช่ไหมครับลุง ใช่จ้ะเนี่ยเอามาเติมให้ ขายดีแล้วลุง ได้เลย
ไปกันครับเอ้ยคุณครับ T'as monnaie, t'as monnaie? คุณพอจะรู้ทางกลับกรุงเทพไหมครับว่าไปทางไหน กลับกรุงเทพเหรอ ครับ ถ้ากลับกรุงเทพเราจะต้องไปขึ้นท่ารถในเมืองอ่ะ ถ้านายไปตอนนี้ก็น่าจะทันนะ แล้วคุณผ่านทางนั้นไหมครับ ผมขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ พอดีผมไม่ได้ผ่านทางนั้นสิครับ งั้นเอางี้ไหมครับ เดี๋ยวคุณติดรถไปกับผมไปลงหน้าสามแยกไหมสามแยกน่าจะมีรถเข้าเมืองอยู่นะครับ งั้นผมรบกวนด้วยนะครับ งั้นขึ้น Ta monnaie. ขึ้นรถเลย Ma gueule, ta monnaie, tu l'as pas prise. เฮ้ยพ่อหนุ่มยังไม่ได้ทอนตังค์เลย Oh, sympa le volant. หน้าผมมันไม่เหมือนคนที่นี่เหรอครับ เปล่าหรอกครับ พอดีว่าหมู่บ้านโพชัยเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ทุกคนรู้จักกันหมด C'est ça, ces ผม petits ไม่เคย villages. เห็นหน้าคุณมาก่อน ก็เลยคิดว่าคนไม่ใช่คนแถวนี้ครับ Oh, les parents ils sont là. เฮ้ย คุณเป็นอะไรอ่ะ Rien. เปล่าครับ Il a une คุ crampe. ณมีอะไรกับรถคันนั้นหรือเปล่า No. ไม่มีครับ Il va y aller. Oh. คุณจอดรถทำไมอ่ะ คุณบอกมาดีกว่าว่าคุณทำความผิดอะไรมา เพราะหน้าทางของคุณเนี่ย เหมือนคนที่หนีความผิดมา Et ถ้า il คุณ fuit ไม่ ses พูด parents. เนี่ย ผมจะแจ้งตำรวจนะ Tu dis que tu veux te rentrer chez toi? Ah merde, c'est vrai que c'est avec lui que tu dois être. โอเค ผมบอกแล้วก็ได้ ผมก็แค่มาเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ Pourquoi tu t'enfonces comme ça? คุณอยากโกหกผมนะ เพราะถ้าคุณโกหกเนี่ย คุณจะได้ไปพูดความจริงกับตำรวจ En même temps, tes expressions n'aident pas. Hein. คือพ่อแม่ผมอ่ะ ให้ผมมาอยู่ที่นี่กับผู้ใหญ่จอมอ่ะ C'est lui au passage. C'est bon, ça คุ te. ณลุงก็ไม่เคยย้ายมาอยู่กับเราหรอครับ Yeah, ok. Tant แล้ pis ว c'est. ลุงกล้าได้บอกไหมครับว่าเกิดเรื่องอะไร ก็บอกนะ ว่าลูกชายเขาน่ะไปมีเรื่องกับลูกสสเขาก็เป็นห่วงลูกเขากลัวจะไม่ปลอดภัย ก็เลยคิดจะมาฝากไว้กับเรา แต่ไม่ต้องห่วงนะผู้ใหญ่เพราะยายเนี่ยเช็คเรียบร้อยแล้ว เด็กก็ไม่ได้ไปฆ่าใครตายไม่ได้สร้างคดียาอะไรต่างๆเลย และอีกอย่างเนี่ยยายเห็นว่าพ่อเมฆเนี่ยเป็นคนดี แต่เขาไม่จำเป็นจริงๆอะเขาจะไม่ส่งลูกชายคนเดียวมาอยู่กับเราหรอกว่าแต่ผู้ใหญ่เถอะ ติดอะไรหรือเปล่า ถ้ายายไม่ติด ผมก็ไม่ติดครับ แล้วลุงเมฆได้บอกไหมครับ ว่าเขาจะย้ายมาเมื่อไหร่อะ Là. อย่างนั้นหมายความว่า คุณเป็นคนที่นี่ คุณก็น่าจะรู้จักผู้ใหญ่จอมนะ Yeah. ก็ฉัน คุณไม่รู้ใช่ไหมว่าผู้ใหญ่จอมอ่ะเขาโหดเหี้ยมแค่ไหนอ่ะ ผู้ใหญ่จอมเนี่ยนะโหดร้าย ก็ใช่นะสิครับ นี่ต่อหน้าคุณอ่ะเขาอาจจะทำตัวเป็นคนดี แต่รับหลังอ่ะไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคุณ อืม Ok. แล้วผู้ใหญ่จอมเขาโหดเหี้ยมยังไงอะ โอ้โหจะยังไงอะคุณเขานะทั้งโหดเหี้ยมอำมหิตเลือดเย็นผมก็เลยต้องหนีมานี่ไง
ก็ถ้าผู้ใหญ่จอมเขาโหดเหี้ยมขนาดนั้นน่ะ Hmm. ผมพาคุณไปหาตำรวจดีกว่าไหม โอ้ยไม่ได้นะคุณ คุณก็รู้ใช่ไหมว่าผู้ใหญ่จอมเขาใหญ่ขนาดไหนอะไอ้พวกตำรวจอะอาจจะเป็นพวกเขาก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยากช่วยผมจริงๆอะคุณก็แค่พาผมไปส่งที่ท่ารถก็พอนะคุณ โอเค งั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปขนส่งแล้วกันนะ ขอบคุณครับ Hmm. ไม่ต้องไหว้หรอกครับ Mais sinon, pourquoi avoir ouvert la fenêtre pour s'arrêter? โอ้โหอะไรกันเนี่ย เวลาล่วงไปขนาดนี้ยังไม่เห็นมากันเลยฮะ Ils sont pas là, ils sont pas là. หรือว่าพี่เมธแกจะหลงทางหรือเปล่ายาย อืม จะลองโทรตามหาดูไหม เนี่ยไม่ต้องแล้ว Ils sont là. Attends, c'est les parents? ไป มาเลย Quatre pas. โอ้ Yeah. เอา มาพอดีเลย พี่เมธ Yeah. ครับยาย สวัสดีจ้ะไหว้พระ Mais leur bout, il est pas là. ยายจำได้ไหมครับ แหมทำไมจะจำไม่ได้ ฉันไม่ได้แก่จนเลอะเลือนเลยนะจะบอกให้จำได้ตลอดแหละแม่ว่าแต่แกเถอะก็ยังเหมือนเดิมนะ Oh, ça avait pas l'air d'être un สงสัยคง compliment. จะเป็นเพราะพวกวิตามินอาหารเสริมอะไรที่บุตรเขาชอบให้ผมทานเป็นประจำนะครับ หน้าตามก็เลยคงจะดูเด็กอยู่ตลอดเวลาแบบนี้แหละครับยาย ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ฉันหมายความว่าไอการมาสายของเธอเนี่ย อย่างนี้ตลอดเลยฮะ Oh. นี่ยาย Toi, je t'avais dit, c'était pas un compliment. ไปว่าพี่เมธเขาได้ยังไง พี่เมธเขาอาจจะหลงทาง เพราะว่า Il semble l'avoir eu quelque พี่เม part. ธน่ะไม่ได้กลับมาที่บ้านโพชัยนานแล้ว Ah, mais c'est pas à cause de ça, hein? ใช่ไหมพี่ ครับขอบใจมากกำนันแล้วเองก็สบายดีเหรอฮะ สบายดีครับพี่ แต่คิดว่าพรุ่งนี้คงจะไม่ค่อยสบาย ต้องปวดหัวแน่นอนเลย Pourquoi? ก็เพราะว่า ต้องโจ๊ะกับพี่จนถึงเช้าแน่นอน ไม่เพียงแต่จะ On ปวด peut หัว pas se détendre un peu? ด้วยสิกำนันจะแตกด้วยแหมสองคนมานัดดวลเหล้ากันอะนะแล้วชาวบ้านจะอยู่กันยังไง พูดเล่นยายแหม เอากันยังไง อายุปูนนี้แล้วเนี่ย2-3 ทุ่มนี่ก็สวีวีวี ครับ Yeah. หมั่นไส้แหมอ้าว Bah, tu dis ça, mais ils ont dit ils vont s'amuser, tu leur dis non. ไม่เห็นมีใครอยู่เลย ไหนอะเธอไม่ลงมาเหรอ คือ Il est avec Jom. อ้าวอ้าว On l'a perdu sur la route. Et... Je sais plus. Ah non, tu fais demi-tour là. คุณพาผมอ้อมหรือเปล่าเนี่ย Il regarde tellement la route qu'il sait pas. VV, il a même pas tourné la tête une seule fois. Regarde devant. นั่นไง ถึงละ Surprise. ไปครับ นี่คุณเป็นใครเนี่ย Joe. Celui-là qui est cruel. Non. Yeah. ไอ้โยมานี่เลย มานี่ Et il a laissé sa monnaie au magasin. Au passage. เมื่อไหร่แกจะหยุดสร้างเรื่องสักทีฮะไอ้โย พ่อ ค่อยๆคุยกับลูกดีๆนะใจเย็น Bon, les ขอบคุณ deux น้อง autres. มากนะคะที่พาโยมาส่ง ครับ ลูกชายแกเหรอเมฆ อ๋อครับ โยวายยายจันนะสิแล้วนี่ก็กำนันกล้าเพื่อนพ่อ ไหว้พระ สวัสดีครับ ดีครับ ท่าทางเอาเรื่องนะเนี่ยไปเจอกันที่ไหนล่ะผู้ใหญ่ Sur la route.
เจอที่ร้านลุงแดงนะครับ พอดีเจอน้องเขาก็เลยรับติดรถไปด้วย สวัสดี Vas-y. คุณลุงคุณป้านะครับ อ๋อ ค่ะ ผมขอโทษที่แนะนำตัวช้าไป ผมชื่อจอม Vas-y, ขวัญ vas-y. ครับ ผู้ใหญ่จอมขวัญครับ อ๋อ ผู้ใหญ่จอม ตาย ดูเด็กกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ Mais qu'est-ce qu'il a avec les têtes qu'il me fait à chaque fois là? Elle a l'air bien la maison. Oh. มีอะไรล่ะพ่อเมฆ โอ้เปล่ายาย ผมแค่คิดว่าผู้ใหญ่จอมเนี่ยเด็กกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย Ah, ton fils non plus, t'inquiète pas pour ça. แล้วทำไมล่ะเด็กเป็นไง เอาผู้ใหญ่ Mais เอา pourquoi ผู้ aussi แก่ il était jeune มา hein? แล้วคิดมันจะรอดไหม ใช่ไหมล่ะพ่อก้า ฮะ ยาย เวลาพูดแก่ๆนี่หันลงล่างได้ไหม อย่าหันมาทางนี้แสลงใจเฮ้ย ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ คุณเมธบอกว่าที่โพชัยเนี่ยไม่ธรรมดา คนที่จะไปเป็นผู้ใหญ่บ้านได้เนี่ยก็ต้องดูโหดๆกว่านี้อะ แบบที่ไว้หนวดไว้เคราวพูดดังๆไวๆอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ อย่าเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีคนคิดว่าผมเนี่ยโหดแล้วก็อำมหิตมากๆเลยครับ นี่พี่เมธพี่บุตร อย่าให้ไอ้หน้ารออย่างผู้ใหญ่จอมมันหลอกเราได้นะฮะเห็นอย่างนี้ Les apparences sont trompeuses, comme on สาย dit. บูตัวจริงเสียงจริงเลยนะ อ๋อเหรอ พวกลูกสสที่อยู่กรุงเทพ C'est bien. มานี่นะ รับรองไม่เลือ โอ้โห ไม่หรอกครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ครับ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าใครอยู่ที่นี่ก็คืออยู่ในการดูแลของผม Moi je sais qu'il peut avoir une arme dans la main. ข้ามศพผมไปก่อนครับ เจ๋งสิว่าหลานฉัน หลานยายจัน Faut se méfier de son sourire. อย่าดื้ออย่าซน อย่าทำให้ทุกคนหนักใจ ผมฟังพ่อพูดมาเป็นรอบที่100แล้วมั้งเนี่ย ผมรู้นะ รู้กับลงมือทำมันไม่เหมือนกันนะเจ้าโย C'est vrai. ครับ พ่อเองก็เหมือนกันนะอย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับผมด้วย เอ้ยพ่อไม่ลืมหรอกนะ C'est quoi? ถ้าแกเรียนจบม .6 ที่นี่ได้นะ อย่าว่าแต่อเมริกาเลย แกอยากจะไปเรียนต่อที่นอกโลกหรือไปเรียนต่อที่ดาวอังคารพ่อก็จะส่งแก Sauf que d'ici là il sera amoureux donc il voudra pas partir ailleurs. Bon, moi je le fera quand même. Juste pour monter dans ce qu'il veut พ่อใจ faire. ผมอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ Oui. เงินในบัญชีอะไม่ยึดผมได้ไหมนะ Pas maintenant. Ça veut dire non. Va récupérer ta monnaie, va. ไปขึ้นบ้านไปดูซิว่ายายเขามีอะไรให้ช่วยไหมนะพ่อจะไปคุยกับผู้ใหญ่ไป T'as besoin d'un peu de discipline malgré tout. Tu crois que la vie c'est comme ça? Profite le matin, tu vas avoir un beau lever de soleil, le petit déj là sur la table, avec de l'eau et tout. Et pareil pour le soir. Toujours mieux que de la fumée des bâtiments, des voitures. Hein. ดีส่งพ่อกับแม่แค่นี้ก็พอ ไม่ต้องไปถึงรถหรอก ครับ Ça va pas très loin. ปาชีลูกเป็นเด็กดีนะ พ่อกับแม่สวัสดีครับ สวัสดีจ้าเห็นไหมมาคุณ Qu'est-ce qu'il y a? พ่อรู้ว่าแม่ห่วงเจ้าโยมันมาก Ouais, surtout. แม่ต้องเข้มแข็งเอาไว้นะ Il parle pour lui là. พ่อบอกตัวเองเธอะแม่รู้ว่าคนที่ห่วงโยที่สุดก็คือพ่อ
เพราะพอเกิดเรื่องเนี่ย คนที่รีบโทรไปหาคนรู้จักนายศิระให้ช่วยจัดการช่วยเคลียร์ให้ก็คือพ่อ แล้วคนที่กุลีกูจอให้โยมาหลบอยู่ที่นี่ก็คือพ่ออีก Techniquement, c'est pas lui, hein, mais bon. คนที่เป็นห่วงโยมากที่สุดก็คือพ่อ C'est le méchant de l'histoire, quoi, pour l'instant. Ok. Ok. Ça, je me suis défoncé le กลัว corps. ว่าเจ้าโยมันจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาบ้าง Bah, il a protégé son ami, donc il l'est. Et dans l'autre... Bon, dans l'autre, c'était de la défense. En cas de pépin, tu peux compter sur lui, hein. Mais... Enfin, c'est un jeune homme, après, hein. C'est pas... C'est un jeune homme, c'est pas juste homme. Il grandit, quoi. Qu'est-ce que je te dis? Pour l'instant, il a un mauvais karma. เวลาอยู่ห้องนี้แล้วกันนะ Sympa. ตลกมากเลยไงทำไมคุณไม่บอกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่จอม Tu vas pas demander. Sinon... นายเปิดโอกาสให้ฉันบอกหรือเปล่าล่ะ Yeah, il a essayé de te le dire. ตอนแรกเราไม่เรื่องพวกลูกสอดสอ Sinon, détends-toi quand je te parle, il est quand même plus grand que toi. แต่อะไร เอาเป็นว่าดูห้องต่อดีกว่า เดี๋ยวห้องน้ำเนี่ยต้องออกไปเข้าข้างนอกนะ แล้วก็ไม่ต้องเสื้อผ้า รู้จัก ดี ของของผมเดี๋ยวผมจัดการเอง C'est qu'on n'a pas vraiment confiance en toi. Hein. แน่ใจนะ ผมโตแล้ว ไม่ต้องทำเหมือนผมเป็นเด็ก Bon, on savait pas comment tu te comportes à des moments, on se demande. Hein. ฉันมีอีกอย่างหนึ่ง Yes. ไม่ต้องเอาเสื้อผ้าออกหมดนะ Pourquoi? เพราะน่าจะอยู่ที่นี่อีกไม่นาน Oh. Saint. อยู่ได้ไม่นาน Pourquoi elle a dit ça? Oh. ทำไมพูดแบบนั้นนะฮะผู้ใหญ่ ยายครับ ที่ผมพูดแบบเนี้ยเพราะเด็กมันชอบเอาชนะไงครับ Et ouais, s'il lui dit style, tu 3 jours, on parie 3 jours et après tu t'en vas, il restera plus de 3 jours. เขาจะได้อยู่ที่นี่ได้ไงครับยาย ก็ขอให้เองถูกก็แล้วกันนะ ครับยายนะครับเดี๋ยวผมพาไปครับ Et ça dépend dans l'état d'esprit où tu es. Quand oh, la télé elle bouge vachement. Tu dis ouais, challenge. En plein froid, on m'a dit ouais. Truc de fou ça. Bref, ça pour dire. Ah, le bateau il est un peu coulé là. Oh. Hello? ไอเด็กพวกนั้นมันเป็นใครอ่ะจะไปโรงพยาบาลนายไงผมจะต้องอยู่กับไอเด็กพวกนั้นนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้เรียกว่า Ah, c'est ses enfants. สูตรมาตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนอย่างนี้ป่ะไม่ใช่พี่มันคือจิ้งเหลนเนี่ยแหละครับจิ้งเหลนเหรอมึงเจอข่าวไอ้แซกบ้างไหมวะ Et il a pas vraiment de raison. กูน่ะกลัวว่าไอ้แซกอะ Oh, shoot. Fais gaffe. Hi. Oh, oh, oh. ฉันว่าคงปลอดภัยแล้วแหละ Uh-huh. Sécurité, ça dépend pourquoi, hein, parce qu'avec la sécurité de proximité avec toi, on n'est pas en sécurité, hein. Ah, j'arrive même plus à bouger en vrai. Je me suis bloqué, je sais pas quoi. Bon, c'était le début. Donc, début, je dis apprendre un peu tout. Se ramener un peu de partout. Prendre son temps. Voilà. Donc,
On verra bien le deuxième... ce qu'il y aura. C'est un peu le... Ça, ce passage-là, ça me fait penser quand l'autre il est sur le bar et il danse là, et il fait ça. Oh my god. Bref, c'est un... Oh my god, oh my god. Voilà. J'aime bien le version de dessin. Bon, pour l'instant, on va dire... J'ai envie de dire aussi... comment ça s'appelle là? Son ami là. C'est le hockey. Ah, le hockey, il me fait mal. Bref. Ouais, l'histoire avec son ami là. Le truc, c'est que... elle dit, ouais, pas de... T'as pas de... Comment ça s'appelle? De preuves. Mais est-ce que le prof, il a des preuves que c'est eux qui l'ont défoncé, exemple? Non? T'étais par terre dans le coma. T'as même... Ce qui fait que t'as même pas parlé. Qui c'est que... Qui dit que c'est nous? Hein? Bon, rien que ça aussi, là. Que j'y pense maintenant. Que tu dis... Bon, bon, dans un sens, il faut pas qu'il meure. J'ai dit tout à l'heure, il... faut pas qu'il se réveille. Bon, après, c'est pas grave qu'il se réveille pas. Dans tous les cas, il est toujours là. Il a pas de... Il va l'emprisonner, rien, donc tout va bien. Mais il a juste voulu aider un ami. Sinon, le jeune, en fait, c'est quoi? C'est... Il se laisse faire? C'est ça? Parce que c'est un prof, c'est un adulte, ça y est, tout lui est permis, quoi. Il peut faire ce qu'il veut. Ben non, en fait, non. Et puis, l'autre, alors, elle devrait lui parler. Putain, je l'ai dit en mode... Non, c'est la façon dont j'ai dit... Alors, lui, déjà, hop, ça c'est fait. Le mec, il est taré, il a un problème au cerveau, hein? Non, mais allô? Il s'est passé quoi, là? Il est tombé sur la tête quand il était gamin? Bref. J'espère que... Parce qu'en plus, c'est un petit vase, quoi, le bordel. Mais voilà. Un petit vase comme ça, bon, il a éclaté, il doit avoir allé 5 points, là, on va être gentil, il y a 5 points de suture. Stali, c'est la fin du monde. Il a éclaté. Hein? Et par contre, lui qui lui tire dessus, que si elle aurait pas poussé, il serait mort, tout va bien. Pourquoi? Parce que c'est le fils d'un politicien. Ok, tu fais de la politique, tu vas faire une loi ou deux. Ok, mais t'es qui en fait? T'es qui? T'as une tête, t'as un bras, t'as deux jambes, enfin, t'es un humain, non? On s'en fout de c'est quoi ton métier? Putain, tu leur donnes un peu de trucs comme ça, ils te prennent tout ça. Vas-y les pouvoirs, hein. Non mais allô. Putain, c'est toujours les politiques là, ils sont toujours au milieu en train de casser les... à tout le monde, hein. Oh là là. Que ce soit dans la série, les films, la vérité. Dans la vraie vie aussi, hein, ils sont pas meilleurs, hein. Mais c'est pour dire. C'est où les parents, la politique, les sous, le pouvoir. Ils sont toujours au milieu. C'est un truc de fou. Voilà. Donc du coup, il a envoyé chez John, chef John, Sainte. Enfin, il a l'air d'être bien tanké. Et il a de la... Il a de la pointe quand même. Et j'aime bien, ça change de toujours le voir en mode, tu sais, tout ce qui est timide, il parle pas, il est comme ça, tu sais, t'as le dessus sur lui et tout ça.
Là, c'est un peu comme dans... C'était quoi? Scotty, Secret Crush on You. Dedans, bon, il a fait des apparitions, mais dedans, tu vois, il était... Il avait de la présence, tu vois, il était... Mais c'est trop bon. Et en plus, quand il était en mode... avec sa veste noire, là, je crois que c'était du cuir. Je sais plus quand il est... Oh là là, c'est bon, je vais partir trop loin. Donc, du coup, je disais, voilà. Caractère comme ça change. Et je préfère d'ailleurs. Euh, Bon, ça va un peu plus bouger dans le prochain. C'est le premier, c'est normal, c'est le début. Euh, L'injustice, c'est pas mon kiff, mais à part ça, il a besoin d'un peu de discipline quand même. Parce que, hein, voilà. Sur les deux problèmes là, je suis... Enfin, j'essaie de le défendre, mais sur le reste, je peux pas. Voilà, voilà. C'était pour dire. Sinon, voilà. Et c'était pour le premier épisode, ma sweetheart, John. Moi, je te dis, il se rencontre avec Chef Popa, ils deviendraient les Bastilles, les deux. Hmm, ouais. Et puis après, ce que j'ai parlé pendant, on va pas répéter, mais parce que là, je me reviens maintenant. Bref, voilà, c'était pour dire, on verra un peu plus dans le prochain épisode.